สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับเพื่อนก็สู่ช anel แฟนบอลเย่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 คอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Only Friends Dream On EP 10เอใช่แหละอแต่ก่อนจะไปพูดไปคุยกันนั้นขอก็ขอความกรุณาให้ทุกคเจกไปปิดแอร์ก่อนนะคะไม่ได้ปิดแอร์ดีก่อนค่ะ อันนี้เห็นไหมเห็นอะไรไหมทุกคนเห็น QR code ไหมนะแกล้งลองเอาโทรนี่ศัพท์ขึ้นนี่มาสแล้ว แกนสิ QR คะ code ถ้าพวกเธอกดโอนมานะยังไง ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฉันก็ซื้อไปให้เมนพวกเธอนี่เลยค่ะถูกก็จริงก็จริงซื้อของก็ไปให้เมนพจริงก็วกเธอนี่จริเลยค่ะง6รับคนนะ รับรองของที่ เมนเธอก็น้ำลายไหลไม่หยุดเลยค่ะ ไม่แรง มันจะทุกคนอืก็เป็นตัวแซ่บมจริงๆเพราะว่าเอาก็จริงแล้วเนาะคือ เป็นการสนับสนุนพวกเราที่เข้าถึงศิลปินนะเอาตถูรงกอืมๆเป็นสายตรงเลยล่ะสถูรุปกต่อให้สนับสได้มานุนพวกเราเท่าได้ไหร่ก็ได้เข้าถึมาเท่าไหร่งศิลปินก็ควักเพิ่จริงมเพื่อไปให้ศิลปินอยู่ดีไม่เคยได้เอาเงินออกใส่กระเป๋านอกจากจะควักเอาไปลงส่วนกลางครับช่องนี้ถูกเลิศต้องค่ะตรงนี้นะครับคนอื่นน่ะไม่ได้เอาเงินออกไปแต่ลุงอะเอาเงินออกไปหมด อุ้ยแรงมากเพราะว่าบัญชีเพราะลุงถือลุง บัญชี เพราะลุงเป็นบัญชี เอาล่ะ แรเอาล่ะทุกงตรงนี้คน EP มา10เป็นยังไงกันบ้าง EP 10เป็นยังไงกันบ้างสรุปก็คือแลนอีด์ไปบอสตัทั้งนก็ไว้ใจได้แล้วใช่ไหมไม่ได้ EP สุดท้ายเกือบแล้วตอนแรกฉันจะให้ไว้ใจได้แล้วพอมา EP สุดคือท้ายเกือบแล้วคือเอาจริงๆมันคือลายของบอสตันน่ะมันคือคือลายเขาอะตอนแรกอะฉันก็พยายามพูดว่าอะไรนะถ้าคนที่มีเจ้าของแล้วนางจะไม่ยุ่งอ่ะถูกแต่พอวินบอกว่าเดี๋ยวแฟนตามมาปุ๊บประโยคต่อมาของนางคืองั้นก่อนที่แฟนจะตามมาเราก็สนุกด้วยกันได้สิครับอ่ะจบคืออันเนี้ยคือลายไงถึงต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคือสไตล์บอสตันจริงๆอะ มันคือสไตล์อีบอสตันเนาะคือกูเฟลิร์ตได้ทุกคนไม่ว่าจะเกิดในสถานการณ์ไหนไม่ว่าจะโดนปฏิเสธแบบไหนบางคนเห็นคนท้าทายอย่างเงี้ยเกิด attraction ด้วยซ้ำไปเอเอออยิ่งมีเงื่อนไขยิ่งได้ยากเอนั่นหมายความอว่าโอ้ challenge เงี้ยล่ะเอออ่า มาเลิศโอ้ยมาแต่ว่าพอเจอนิกเท่านั้นแหละกรี๊ด นิกมาเปลี่ยนเลยปุ๊บนะอีบอสตันคือสายตรงเทิร์นเลยนะสายตา มันทำให้เราแต่รู้สึกความรู้สึกที่ต่อจากตอนที่โดนกัดเขาเรียกอะไรนะตอนที่คุยกับนิกตอนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะมันกลับมาเลยนะฉันนิกยังนิกปฏิเสธทำไมอ่ะฉันจำไม่ได้ว่านางเคยคบกันวะกับนิกไม่อะนางจะขอโคบจริงจังแล้วนิกมันไม่เอาไงที่เล่นหมายถึงสเก็ตบอในร์ดอ่ะซีซั่น1ใช่ไหมใช่อ้าวแต่เมื่อกี้นางพูดไงว่าหลังจากเลิกกับมึงกูไม่เคยคบใครอีกเลยลุงเลยสงสัยว่ามึงไปคบกับนิกตอนไหนวะมันก็มันไม่ได้การคบกันคบนะคือการได้กันไงอาจจะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่จริงอ่ะถ้าการได้กันคือการคบแสดงว่าหลังจากนี้กันนางก็ได้มาหลายคนแล้วไม่สิก็เวลาการนับไม่เวลาคุยกันแบบต่อหนึ่งไงไม่ต้องไปเอาภาพรวมมาสิเพราะภาพรวมมาคือได้ทุกคนค่ะอุ้ยแรเป็นคงแต่นของประชาชนแต่ขอชมคุณพาคินนิดนึง ยังไงนางเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะหมายถึงว่านางยกตัวละครนิกมาได้เลยอ่ะเนอะเนอะเนอะเก่งอันนี้จังเลยอ่ะเขาเรียกว่าสกิลของนักแสดงเอที่อสามารถคอนคาแรคเตอร์เก่ามาเลยถูกเก่งมากนะเอาตไม่ดูรงๆนะพี่อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าตัวละครเรื่องนี้ทุกตัวเลยนะนักแสดงทุกตัวเลยนะอืมไมโครแอคติ้งของเขาทุกตัวละครน่ะการนู่นนั่นนี่สีหน้านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันสะท้อนไปถึงแบบเป็น world building ของตัวละครนั้นเลยอ่ะอืนึกออกไหมอืมอืแล้วมแล้วมันอย่างบอสตันอย่างเงี้ยอย่างนิกอย่างเงี้ยมันเหมือนจริงๆเล่นออกนิดเดียวอ่ะแต่มันเหมือนเก่าเหมือนแบบเราเราเรากลับไปเห็นอีตัวละครตัวนั้นจริงๆอ่ะใช่อันเอนั้นอใช่นั่นคือ world building มันชัดมากไงพอ world building มันใช่ชัดมากปุ๊บโอ้มันเล่นนิดเดียวอ่ะอีนิกก็เนี่ยมันก็คงไม่เป็นคนที่แบบยืนผงาดแล้วกล้าคุยกับชาวบ้านหรอกเนาะมันก็ต้องอืเท้าโต๊ะนั่นแหมละนึกออกปะมันต้องเท้าอืโต๊ะคุยมนั่นแหละมันไม่กล้ามองใครหรอกอีนิก้านึกออกไหมคืออืมแค่เนี้ยไมโครแอคติ้งแค่เนี้ยสีหน้าสีตาการแบบมองหน้าปุ๊บแล้วแบบลิบหลบตาหายไปเลยอะคือแววตาน้ำเสียนี่งที่นางพูดเงี้ยเนี่ยคือแบบโหอันนี้มันพี่ว่าข้อดีข้อเด่นมากๆของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะนักแสดงทุกคนคือมี believing ที่แบบโหจริชัดเจงนมาก
จริง สุด จริง ๆ แล้ว สุด การเล่นนิดๆหน่อยๆของเขาอ่ะมันเป็นการเล่นที่มันไม่ใช่แบบจงใจจะเล่นอะแต่มันเป็นการเล่นที่แบบว่าหูมันออกมาหมดเลยฮะพอมันออกมาหมดปุ๊บอะไอ้พวกไมโครแอคติ้งมันมาเป็นอัตโนมัติเลย อืมอืม แล้วไมโครแอคติ้งเนี่ยแหละที่มันจะเป็น DNA ชัดเจนมากว่า แต่ละตัวละครมีเป็นแบบไหนยังไง อย่างดีอย่างเงี้ยไมโครแอคติ้งของน้องเป็นไงคือแบบปึ๊บปั๊บแบบอย่างนึกออกใช่ไหมคืออารมณ์ที่ดีนแสดงอย่างเงี้ยโอ้โหมันหน่อยเดียวเนาะตัวอย่างเงี้ยเป็นไงการแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันนิด พอ เดียวน างทำสีหน้าปุ๊บเรารู้เลยเนาะว่า เนาะ เนี่ยนางยอมแล้ว เนี่ย เชิ นาง ด ยังไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย เชิดปากนิดนึงหรือว่าแบบว่าเอาริมฝีปากมาคุมฟันบนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบอะ จริ ไรง จริ เนี่ย ง เล่น เห็ อะ น ไร ด้วย แค่ กับพี่ นะ ป ข อ นาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ นางแสดงคือเราเห็นพัฒนาของเขาเรียกอะไรนะ พัฒนาการของนักแสดงเองอะ ใช่ เยอะเลยเนาะเยอะ ใช่ เลยอะ ใช่ แต่ละคนน่ะ บูมอย่างเงี้ย โอ้ โอ้โห เนาะ ภูมิ คุณภูมิมา ภูมิ ไกล ภู มา มิตัว ก ละครนั้นนะพี่ปอน โอ้ยแบบเจ๋งมากอ่ะ เฟียสเนาะ เนาะ มันมาแล้วมันแบบโอ้โหตายห่าแล้ว บิช คือ ชี่ จ เหรอ ริง บิ ๆ ช แล้วคือ ชี่ มันกลายเป็นว่าส่งผลดีต่อน้องๆนักแสดงเองเลยอะพี่ปอ ใช่ นเนาะ ใช่ เนี่ยคือโครงบทพอมันดีเห็นไหม อืม ไดนามิกหมดพอมันดีเนาะ อื แล้วนักแสด ม งเต็มที่แล้วก็สวมบทได้ดีปุ๊บเนี่ยสารทั้งหมดมันสื่อมาถึงเราชัดเจนมากเลยอะแล้ว ถูก แล้ว เนาะ บทและโครงเรื่องของมันไม่ได้ห่างไกลความเป็นมนุษย์เลย อืม มันคือเรื่องจริงที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เลยอะมันไม่ใช่แฟนตาซี มันไม่ใช่ มั แบ น บ คือเรื่อง ไซไฟ ที่เกิดเป็นประจำอยู่ เอ แล้ว อ ไซเคิลเห มั ล่าน นี้ มันอาจจะเป็นเรื่องของเราหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทเราก็ได้อ่ะ อื อื ม ม แล้วมันเหมือนจังเลยกับการตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่มันมีการนำเสนอในรูปแบบเนี้ย การ ใช่ แสดงแบบ ใช่ เนี้ย อืม ใช่ มันเห็นจริงอ่ะในสังค ด้วย ม วัยของตัวละคร ใช ด้วย ่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ปอน วิ เนาะ ธีการตัดสินใจของตัวละครอ่ะ มันไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น อืม อะไรอย่า จ ง ริ เงี้ ง ย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เห็นพัฒนาการของตัวละครด้วยนะ ใช่ ใช่ มันบอกตายแล้วมัน คือพี่ว่าโครงสร้างบทพอโครงสร้างบทมันดีอ่ะมันเห็นเนื้อแท้ความเป็นมนุษย์ที่มันฉายชัดอยู่ในการแสดงอยู่ในการเล่าเรื่องนึกออกไหมพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บมันแบบโอ้โหดีว่ะมันออกมามันละเอียดจังหวะอะไรเงี้ยแล้วเจอการถ่ายทอดแบบนี้เข้าไปอีกโอ้โหขี้แตกรถ คือเหมือนเหมือนนักแสดงเล่นแข่งกันนะว่าใครจะเล่นแบบ ถ่ายทอดออกมาให้แบบว่าโอ้โหคนดูอินตามได้อะไรเงี้ยแบบแล้วมันก็เลยแบบว่าประโยชน์มันอยู่ที่เราไงทีเนี้ย ถู เรา ก เหมือน ได้ ใคร ประโยชน์ เราก็ได้เสพสื่อ ถู ดีๆไง ก นึกออกไหมนึก เห อ มื อ อน กไหม ใครจะเรียกความสงสารจากคนดูได้มากกว่ากันน่ะ นี่เลย เพราะเรื่องเนี้ยมันเป็นโศกนาฏกรรมนึกออกปะใน จริง ขณะที่ก่อนที่จะเป็นก่อนที่มันจะเป็นบทสรุปอ่ะนี่มันคือการเกิดโศกนาฏกรรมของชีวิตมนุษย์เนาะ จริง แต่เชื่อไหม วันนี้แด ว่าง โศก ฉานเนี่ย แต่โศกนาฏกรรมอ่ะมันไม่ได้เกิดจากความเลวร้ายเห็นไหมบางทีมันเกิดจากการที่แบบว่าเราไม่ยอมทำความเข้าใจอ่ะ เนาะความเข้าใจ เนอะ ผิ นึ ด กออกไหมไม่ยอมทำแล้วก็ถือกอดศักดิ์ศรีเอาไว้แน่นมากอ่ะ แล้วให้ศักดิ์ศรีอ่ะมันมีผลเหนือความจริงใจที่มันเกิดขึ้นอ่ะนึกออกปะ เนี่ยคือสาเหตุของการเกิดโศกนาฏกรรมของความเป็นมนุษย์จริงๆนะเพราะว่าเรื่องเล็กน้อยมากๆ แต่ว่าเอาบางอย่างมาบังตาตัวเองอ่ะ แล้วเรื่อ แล้ ง วก็เสียใจทุกฝ่าย ความ นึก สั อ ม อกไหม พันธ์มันคือความสัมพันธ์มันคือความรักอะเนาะมัน ถูก เปราะเนาะพี่ปอนเนาะมันเปราะ ถู มาก ก และนี่คือความเปราะบางของมนุษย์นะ จริง ใช่ นี่คือความเปราะบางของมนุษย์ที่บอกว่าสามารถแบบกระทบกระเทือนได้แบบนิดเดี๋ยวก็แบบว่า จริง เคร่งแต่เนี้ยอีกความเคร่งเนี่ย มันคือแก้ว ถูกแต่ โด ว่าน ความ นิ เป็ ด น ก็แตก แต่ว่าในความเป็นแก้วจริงๆแล้วมันไม่ต้องแตกก็ได้ถ้าไม่เอาศักดิ์ศรีมาครอบอ่ะ อืม นึกออกปะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจกันจริง ๆ มันไม่ถึงขนาดนี้ไง อืม ถูกไหม ความสัม เพราะที่เราคุย พั กัน ธ์ ตั้งแต่แรกว่าถ้าอีดีนกับยานมไปบอกว่าโหอันนั้นแม่งแบบไม่น่าเลยว่ะแล้วพูดกันไปเลยต่อหน้าไม่มีเรื่องนี้นะ อืม ถูกไหมอันนี้แหละ ใช่ อันนี้แหละนี่คือกอดเอาไว้กอดศักดิ์ศรีเอาไว้ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะผิดไงแล้วกลัวว่า ไม่งั้ ตั น วเองอ่ะจะเป็นผู้ถูกกระทำ อืม แต่ในสมการชีวิตเนาะในสมรภูมิอารมณ์แบบเนี้ย มันไม่เคยมีผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำแบบถาวร อืม ใช่ ถูกปะมันคือ ใช่ ต่างคนมันต่างสลับบทบาทกันได้ทันทีอ่ะ
ใช่ใช่ก็อยู่อย่างดูอย่างลัฟฟี่ดิไม่เห็ ได้นไหม เป็นคนทำอืมแต่สรุปคือโดนโดนเบลมตราหน้าโดว่าเป็นคนนป้ายยาทำอย่างเงี้ยโดนตาหน้าว่าแล้วทั้งที่ตัวเองอ่ะนึกว่าเป็นผู้ถูกกระทำและนาราฟี่อ่ะเออแต่ก็ยังไปกระทำคนอื่นได้อยู่ เพราะว่าอืยังมก็ไปยังไปกระทำโลมได้อีกเห็นไหม อืนึกออกมไหมคือมันไม่มีคือในสมรภูมิอารมณ์เนี่ยมันไม่มีนะมันไม่มีเลยจริงๆว่าฉันจะต้องเป็นผู้ถูกกระทำเสมอเนาะทำไมฉันต้องเป็นผู้ถูกกระทำเสมอเพราะบางทีการเป็นผู้ถูกกระทำก็ลุกขึ้นมาล้างแค้นนะอืมอ่ะก็ลุกขึ้นมาเป็นผู้กระทำแล้วถูกมันปะคือวนเขาเรียกอะไรนะวงจรวางเนาะนึกอน้ำวนอกไหมนึกออกไหมเพราะเออเอาเข้าจริงแล้วคือมันอยู่ที่แบบเอาเข้าจริงแล้วมันอยู่ที่วิธีการมองนะวิธีการมองแล้วก็ยอมรับจริงๆอะไรเงี้ยอืโศมกนาฏกรรมจะไม่เกิดเลยถ้า จากเอาที่แบบว่ามันไม่ใช่เกิดจากความชั่วร้ายนะเอาเนี่ยจากความแบบอย่างเงี้ยอีกแบบอีการกอดศักดิ์ศรีไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมปล่อยอันเนี้ยพี่ว่าแบบเยอะนะเห็นไหมกาลากาตัววันที่นางแบบยอมซีโรราบให้กับความจริงใจที่เขาเห็นจริงๆเห็นปะอืมเห็นไหมโศกนาฏกรรมกองผ้าเหรอแรงใหญ่มาตัวกนั่นนะทำไมงงมากนี่เลยนะงตอนงเรื่องอะไรที่ละครยังเล่นอยู่ถ้าให้อภัยตอนที่แบบว่ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าคือจะได้ไม่ต้องมีผลกระทบต่อการเล่นบนเวทีแล้วนะรอเล่นจบก่อนให้อภัยก็เวได้ลามันไม่พอคุณก็มันไม่ยังไม่รู้ชื่อเรื่องจากอีนี้ไงเมันยังไม่ได้คุยกับจากอีบอสตันี้เลยนไงอีบอสตันเลยไงเมันมาคนละออเรื่องมันมาคนละเรื่องแต่กองเนี้ยเงินน่ะไม่ได้หมดไปกับอะไรหมดไปกับซักผ้าอ๋อเหรอตัวบอกซักและรีฉันรวยดด้วยค่ะซักผ้าซักอบรีดเห็นไหมคือโอ้โหวันต่อไปไม่มีใครได้เล่นเลยเพราะว่าเสื้อผ้าเรียบร้อย เป็นที่รอง อื กลายเป็นเตีมยงไปแล้วกลายเป็นเตียงนอนของสองคนนี้ไปแล้ว ทำแบบอาร์ตไปเลยนะแบบแต่ซีนนั้นแต่ซีนมันออกมาสวยเราเข้าใจได้แหละว่าตอนแรกพื้นมันไม่ได้มีอะไรอยู่บนพื้นเนาะคือถ้าปัจะบอกดกันขว่าเอ้ยนาดไหนนอนทับอะเสื้อผ้าที่ถอดออกมามันก็แค่ไม่กี่ตัวแต่ทีเนี้ยพอมันเห็นปุ๊บเออมันเยอะกว่าที่ตัวละครมันใส่อยู่นึกออกว่าแต่พอมันอฉันอกมางงว่าแล้วมันปัดพออกันขนาดไหนอกมาแล้วมันดูแบบถึงแบบลือผ้าขนาดนั้นอันเนี้ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นละครซ้อนละครอืมเขาเล่นเรื่องโรมิโอแอนด์โรมิโอเพื่อนำเสนอผ่านซีรีส์นึกออกปะอ่าอ่าแล้วภาพตอนเนี้ยมันก็ต้องมีความดรามาติกอะไรบางอย่างที่มันสามารถแสดงภาพความเป็นเทเตอริสติกออกมาบ้างอ่าไม่อย่างอืนั้นมันจะมสะท้อนแบบเรื่องราวเหล่านี้ได้ไหมมันไม่ได้มันไม่เห็นอารมณ์ความแบบแฟนซีของเนี่ยแหละคือความซับซ้อนของเรื่องราวที่มันต้องใช้อาศัยการตีความอย่างเงี้ยแล้วภาพที่มันออกมามันเหมือนการเอาภาพเรียงเอาผ้าเรียงแบบเนี้ยมันเหมือนภาพแอบสแตรกนะเห็นปะ อืมอืมมันคืออืมการแบบมันคือสภาวะอารมณ์ที่มันไม่มีใครตามสภาวะอารมณ์ของใครตามทันหรอกขนาดตัวเองเรายังไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเลยอือะไรอย่างเงี้มยดูการแปะภาพของแบบนึกออกปะการวางสีของเสื้อของผ้ามันดูแล้วเห็นปะล่ะว่ามันแบบมันดูแบบเหมือนภาพแอบสแตรกอะที่มันไล่แค่ให้ความรู้สึกของอารมณ์อืมก็อะไรเลยก็อย่างเงี้ยเลยบอกก็เลยบอกว่าเขาก็เลยเข้าใจว่าเอ้ย ภาพมันต้องออกมาแนวนี้แหละถูกถ้าเกิดว่าอยู่บนพื้นเลยมันก็จะดูไม่สวยถูกไหมมันก็จะดูนอกจากไม่สวยด้วยไม่มีไม่มีการสื่อสารอะไรกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์มันจะหายไป อืเพราะในขณะอืมที่เขาเอาดีไซน์มาทั้งหมดนะทั้งซีนเนาะเขามีแสงเขามีอะไรมาแล้วเนี้ยแล้วซีนแบบเนี้ยจะนอนพื้นแบบกระเบื้องขาวโพลมันนๆไปแฟลตพื้นไม่ได้เอไง อันนี้อมันมีมิถูกไหมติของเออของเสื้อผ้าเออกองอีกทีเอหนึ่งอซึ่งองค์ประกอบมันบอกได้ถึงความรุนแรงถูกมันได้หมดนะมันได้ถึงเอแบบว่าอเอ้ยการที่เขาแบบกลับมาขย้ำกันครั้งเนี้ยมันแบบโอ้โหอารมณ์มันจะพุ่งพล่านขนาดไหนอันที่หนึ่งอืมใช่อันที่สองภาพที่จะสามารถแสดงความแบบไอ้ที่เรื่องราวเหล่านี้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องพูดอ่ะคือพร็อพที่อยู่ในฉาก ใช่แล้วพร็อพในตอนเนี้ยคืออะไรเสื้อผ้าเพราะว่านางทำเสื้อผ้าอือะไรอย่างเงี้ยมแล้วมันเป็นการสะท้อนคาแรคเตอร์ของตัวเองด้วยโดยตรงเพราะว่าตัวเป็นคนทำเสื้อผ้านึกออกปะอืมและการอืที่จะมทำเสื้อผ้าที่ตัวเองทำอ่ะมาเป็นฐานรากของสภาวะอารมณ์ที่มันสามารถแสดงตัวตนที่แท้จริงโดยที่แบบเหลือแค่กางเกงในของอืมตัวละครสองตัวเนี้ยอืมมันวิเศษสุดแล้วแล้วเนี่ยเป็นการตอกย้ำให้จุกเข้าใจอีกว่าคนถูกถ้ามันละนอนคุยกันน่ะ มันจะคืนดีกันง่ายกว่านั้นใช่ จ้ะมันจะง่ายกว่าการมายืนคุยกัน ถูกเราค่ะต้องนอนเป็นเราต้องนอนเป็นรูปตัวทีด้วยนะนอนเป็นรูปตัวทีนอนซ้อนพุงก็ต้องกันอยู่อย่างนั้น พิงพุงค่ะ
ตัวทีเป็นตัวเลย เอาอย่างนี้นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยฉากนั้นคือเมคอัพเสร็จค่ะคิดง่ายๆเลย จบ มันเป็นคาแรคเตอร์แหละ เพราะว่าถ้าสมมติว่านอนแบบ ถ้านอนแบบเอาจริงๆแล้วถ้านอนหัวน อนคู่ก็ไม่สวย มันก็ไม่สวยเนาะ อืม อืม อ่า ไม่แล้วตัวเนี่ยนางนอนท่านี้มาตั้งแต่แรก นางชอบนางชอบแบบ นางชอบ นี้ นอน ผมยา น ว อนทับ ปิด พุง ทั้งตัว เนาะผมยาว ที่จ ปิ ริงๆ ทั้ เรา ง ไม่ ตัว ได้ จริงๆ ไม่ได้ถอดอะไรเลยนะ เพราะว่าเราเห็นเป็นผมปิดหมด ใช่ แล้วผมสีทองเนี่ยนะ เราเป็นเซลล์ยาว ผมยายตัวบังให้หมดเลยไม่โปเลยสิ ไม่ นั่น มี น่ะ ไม่โป ไม่แล้วเสร็จแล้ว โป ก็คือพันจนเป็นแท่นขึ้นมาลองได้อีกชั้นหนึ่งด้วย เลิศนะ ใดๆคือสปอยเล็ก อะ ๆ ไร เจ้าตัว คะ รู้นะเจ้าว่าผมยาว จริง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  สปอยอีกเล็กๆบอกว่านางก็อยากผมสั้น แต่กลัวจะไม่คอน สปอยอีกเล็กๆว่ามีคนบางคนพยายามเล่นผมยาวแล้ว แต่พุ่มกลับไม่เอา แรงมากเดี๋ยวต้องไปรอดูกันทุกคนว่าใคร สนุก อ่ะ มา เรา ก กลับมา EP จริง สิบ ก่อนสนุกมาก เรา ฉั กลั น บ ก็ มา ไม่ได้ดูไง ฉันก็หัวเราะกับเขาไม่ได้ ฉันจะไปรอดูพร้อมพวกเธอ ลุงพลาด สนุกจริง กลับมา อ่ะ EP 10 ก่อน ฉันชอบ โอเค ฉากนี้ เราพูดถึง ชบมก อะไร เรา ชอบ มาพูดถึง ที่ ฉาก สุ ที่เราชอบถูกไหมเราจะพูดถึงฉาก ได้ ที่เราชอบ ได้ โอเคอ่ะ มา ชอบที่สุดของ EP นี้เลยก็คือตอนที่ยายดีน ที่แบบพังแล้วมันวีดแล้วมันมืดแล้วมันแบบ อ๋ออีซีน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินผ่าน เก้า เก้า ซี ซี น น แล้ว ใช่ไหม ค่อยๆเดินปึ๊ก จาก ปึ๊ แบ็ ก กสเต ปึ๊ก จ ปึ๊ เข้าก ไปออนส เป เต ลี่ย จ น อย่างนี้ ชุด ถูกไหม ใส่ชุด พอออนปุ๊บ เปลี่ยนเลยอะ The show must go on อันนี้คือลองเทคถูกไหมถ้าเป็นแบบเนี้ย อันนี้ ใช่ ถูก ใช่ เพราะกล้องมัน แล้ว ต้ อา อง ร เก็บ มณ์นางมาแบบโหนี่ต้องชมนะ ต้องชมมิกซิลนะ เรา เรา แครี่เนาะ เนาะ เราไม่เค สุ ย ดเลยอะ สงสัยกับการแสดงของนิกนะ อืม โอ้มัน อะ แบบ ไร ว้า ก็ ว ได้นะ ลย เวลาเล่นทิ้งตัว ก็ทิ้งไปเลย จะแครี่ด้วยวิธีไหนก็แล้ว แต่จะไปตรงไหนก็แล้ว แต่เขาพาเราไปได้ถึงทุกที่เลยนะ อืม เออ นี่จริง ๆ แล้วถ้าไปประกวดนี่ชนะแคมเปญแล้วนะ อันเนี้ย จะเป็นอะไร เดอะเฟสเหรอ จะเฟส อ๋อ ให้ ฉันว่า จุ่ม ได้ เป็นเมนเทอร์เหรอ ตีกันตายสิ ได้เมนเทอร์ไม่ได้หยุดหรือกูว่า แรงมาก แล้ว ไม่ เมนเทอร์แล้วเมนเทอร์จุ่มยอมไหมก็ไม่ยอมอีกอ่ะนึกออกปะ ยอม อืม เขาบอกกันแล้วว่ามิกซิลจะเก่งเฉพาะใน Twitter ก็จริง จริงอันนี้ก็สปอยอีกหนึ่ง นางนักเลงคีย์บ โอ้ อย ร์ด จะ ล่ะ สปอยแล้วเหรอ สปอยค่ะ สปอยจนจะหมดแล้วคลิปอ่ะ อุ้ยยังมีเยอะยังมีเยอะยังมีอีกเยอะความสนุก ส ยัง ป มี อย อีกเยอะ สปอยจนหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วไม่ต้องไป มีอี ดู กเยอะแน่นอน มา อ่ะ พูด ต่อ ปุ๊บ ไป มาอีก ชอบ พูด ซีนนั้น มา เพราะอะไรตุกกี้เพราะอะไร เอ้ยชอบเพราะว่าคือเราเห็นอารมณ์ที่มันมา อืม ตอนแรกเราคิดว่าโอ้โห มันมาขนาดนั้นน่ะ มันหนักมากจนแบบ คิดเลยว่ามันอาจจะวูบไปเลยอ่ะ อ่า ล้มตึงจนต้อง อืม ใช้คนแสดงแทนอีกคนหนึ่งมา อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบไม่ว่ะ พอไปออกไปสู่แสงสู่เวทีปุ๊บ เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นแบบ คนที่ไม่มีอะไรอยู่เลย คนที่ไม่เคยเสียใจเลยแล้วแบบมาพร้อมกับแสดงแล้วแบบผ่านเลยได้ดีทุกคนไม่รู้เลยโอ้โหทำได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ Professional เห็นแล้ว ชอบมันสวิชแบบ เพราะปกติจุกก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ อุ้ย เป้าครับ หรอโอ้อันนั้นเขาเรียกตีสองหน้าเขาไม่เรียกเล่นเก่ง เอาเหรอเขาเรียกตีสองหน้า ตี เอา สอง คน ห ละ น้า แบบกันใช่ไหม คนละแบบ พี่ปอ คนละแบบ ฉันไม่ได้มีแค่สองหน้าด้วยค่ะ โอ้โห อุ้ย อยากให้ฉันได้ตี มีแค่หน้าด้านกับหน้าทน หรอ หน้าลอยด้วยค่ะ หรอหรอ เล่นตัว โอเค เองเจ็บน้อยสุด หน้า เล่น เขา ตัว ค เอ อง จะ ใคร ได้ไม่เจ็บ หน้าเขาคอใครก็มีอย่างนี้ เออ อ่ะ ก็สวยจริงก็ซีนนั้นก็สวยจริง คนอื่นล่ะ มันดูแล้วอึดอัดเนาะ เนาะ อืม ดูแล้วอึดอัดแท แทน นเราดูแล้วอึดอัดแทนตัวละคร อยาก อะ จะ แล้ว คือถ้าเป็นดีนอ่ะ อยากจะตะโกนแทนนางอ่ะ จังหวะนั้นอ่ะ อันนี้ต้องยอมมิก ตะโกน ซิ่ง คำว่า อ๋อรวย คือจริง ๆ แล้วว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มิกซิลสามารถสร้างได้ คือความรู้สึกร่วม สังเกตไหมว่าเราก็รู้สึกหนักไป เนาะ อืม กับตัวละครที่ แต่ว่าตัวละครบางตัวเราไม่ได้รู้สึกหนักกับเล่นฉากแบบนี้เข้าใจพี่ป่ะ อื คือ ม มิกซิลมันสามารถทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบ
ที่ตัวละครมันกำลังแครี่อะไรอยู่ขนาดนี้วะ จ มึ ริ ง ง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเหมือนแบบด้วยความที่นางมีความคมชัดในดวงตา แล้วก็ในภาพในหัวนางชัด พอภาพในหัวนางชัดแต่มันส่งผ่านมาถึงเราแบบค่อนข้างชัดเหมือนกัน อืม แล้วเราก็รู้สึกไปด้วยว่าแบบทำไมมันหนักขนาดนี้มันแครี่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม เรื่องป่ะ อืม ความอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่นอกเหนือจากการแสดงอารมณ์ ได้อย่างสมบทบาทถึงพลิกถึงขิงแล้ว ยังแสดง เออ อีกมิติหนึ่งก็คือมิติของความหนักเบาของตัวละครที่มันส่งผ่านมาถึงคนดู อืม มันเลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดไปด้วย อืม หนักไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือแบบ ยอมจริง คือแล้วแบบโมเมนตัมมันดีด้วย อืม มันขึ้นแล้วแบบปุ๊บเปลี่ยน อืม แล้วมันทำให้เราแบบ ว้าว อืม แล้วแสงส่งเข้าไปอีก จากต อื อน ม แรก ตี ขาวอยู่ ซา ก็เป็น ว แสงมืดแบบ อืม กดลงไปอีกอะไรอ ถู ย่าง ก เงี้ย ถูก โอ้ แล้วมุมเงยนะเห็นไหม เนาะ อืม เรื่องของการถ่ายมุมแบบนี้ขึ้นไปปุ๊บอะมันดูเหมือนตัวละครมันใหญ่อะในขณะที่ตัวละครมันใหญ่ขนาดเนี้ยความหนักมันจะมาหาเราอันที่หนึ่งนะ อันที่สองอะการลุ้นว่าแบบว่าตัวละครมันจะเฟลโลดาวลงมาหรือเปล่าเนี่ยมันมาจากมุมนี้นึกออกปะ อืม นึกออกปะเพราะมันมาจากมุมแบบเนี่ยถ้าเรามองหาขึ้นหาตัวละครแบบนี้ปุ๊บอะเรากำลังมองหาตัวโอกาสว่าแบบว่ามึงอย่าล้มนะ อย่าล้มนะ อะไรอย่างเงี้ยลงมาอะไรเงี้ยมันแบบมันมีอะไรบางอย่างที่แบบทั้งมุมกล้องก็ช่วยความสามารถ จริ ใน ง การแสดงของน้องก็มาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว จริ Art ง Direction ของเขาที่มันทำให้ซีนนั้นมันมืดเนกอะว่าถ้าซีนนี้สว่างกลางแจ้งก็ไม่รอดนะ จริง ก็ไม่น่า จริ นึกภาพ เพราะ ที่อ แส อก ง ไหม มันช่วย เออ เต็ ถูก ม ไหม ที่ ถูกไหมเพราะฉะ หม นั้ ด น เน คื อะ อ พี่ปอน แต่ เนาะ พอ การคอนโทรลอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดอะในทุกองค์ประกอบมันส่งทั้งหมดเลยจริง พอออกเวทีแสงปุ๊บเงยหน้าแล้วยิ้มแสง ยิ้ม ส่อง มุมก แบ ล้อบ งเห็นเงยหน้ามันก็เลยแบบ มัน ดู มัน ไกลขึ้นอีกอย่างเงี้ย มันแสดงเหมือนกันเนอะว่าเอาเข้าจริงแล้วชีวิตของเรามันไม่ได้มีด้านเดียวอะ อืม ด้าน อืม ด้านหนึ่งที่หน้าที่การงานมัน หน้า ต้อง ฉากกับหลังฉาก ออกมาแบบบางทีแม่งบอกโหข้างหลังมันจะแบกมาแค่ไหนแบบ อันเนี้ยพี่เชื่อว่าคนเราทุกอาชีพเป็นอย่างนี้หมด คือ จริง ต่อให้แบบชีวิตแม่งจะพังแค่ไหนยังไงพอถึงเวลาต้องทำงานนะกูก็ต้อง ต้อง ทำงานอ ยิ้ม ยู่ดี อะเนาะ กูอาจจะไม่ได้ยิ้มแต่กูก็ต้องทนทำอยู่ดี มันไม่ I สามารถ love my job เนี่ย I love my อื job ม อะไรเงี้ย นั่งทำไป I love เอา my เอาเข้าจริงแล้วกันซีนแบบนี้มันเห็นแบบปรัชญาชีวิตอยู่นะเอาตรงๆมันเป็นเห็นปรัชญาชีวิตแบบเรียบง่ายมากอ่ะเพราะว่าความเปราะบางของตัวละครนี้แหละที่มันสะท้อนชัดมากกับความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเนื้อแท้ของเราอะไรเงี้ย อืม สวยซีนนั้นสวย อ่ะคนอื่นล่ะ อ่า ลุงเหรอ อืม ลุงชอบ ชอบวิน อุ้ยซีนนั้นเหรอ ตอนแรกนะจะขโมยลุงไว้ยเก็บไว้ให้ลุงดีกว่า เลิศรู้เลยแหละ ทุกคนรู้เลยโอ้ยเขินว่าแม้ซีนนี้เขินเห็นปะที่ฉันมั่งเราพ่อ ว่า อุ้ย พี่ ห ปอ น้าน แด พี่ปอน ง ขอได้ใช้ ตายแล้ว อีสองหน้า เขินเลยอ่ะ แล้วดูแดดหน้าแดงเป็นเห็ดมาริโอเลยกูงงมากดู เออ ดับเบิลแคสอ่ะพี่ปอน ดับเบิลแคส มันมาจัง ดี หวะ ไปหม double ด cast เอาจริงๆ อะไรก็ดีไปหมด เอาจริง มา ๆ โอมชื่อโอมมาเล่นเป็นวินก็ชอบนั่นแหละ แต่จริง ๆ แล้วซีนที่ชอบอะมันเป็นซีนหลังจากนั้น เป็นซีนที่นิกกับบอสตันคุยกันที่โต๊ะพูล ตรงนั้นน่ะลุงชอบทั้งการแสดงของนีโอเองอีนีโอเองที่พี่ปอนบอกว่าทำไมสายตามันละห้อยขนาดนั้นเอาวอนขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือมันทำให้เห็นถึงภาวะอารมณ์ของตัวละครของบอสตันมันเหมือนกัน ว่าตอนเนี้ยมันก็โหยหาเหมือนกันนะจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็โหยหาความรักนะคือมันรู้นะว่าตัวนิกรักมันมาก มันรู้มาตลอดเลยเนาะว่าตัวละครนิกรักมันมากเลยนะแต่พอถึงเวลาจริง ๆ มันดันทำให้มันดันเหมือนประมาณว่าให้ความสุขคนอื่นอ่ะไม่ได้ มันไม่รู้ด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละเนาะแต่มันให้ไม่ได้แต่ผมมาเจอเขาเห็นป่ะสายตาที่มันมองช้อนขึ้นมาในจังหวะที่มันมองอยู่ด้านบนเขานะก็คือนิกอะมันเท้าอยู่บนโต๊ะผูใช่ป่ะตัวบอสตันเองมันนั่งอยู่เนาะแต่เวลามันมองปุ๊บอะมันมองช้อนขึ้นมาลูกตามันมองช้อนน่ะคือมันแบบไม่รู้ว่าแต่มันถ่ายทอดออกมาดีมากจริงๆนะอีซีนนั้นน่ะคือทั้งตอนที่เราดูรีแอคอะเนาะลุงอาจจะไปชมตัวละครนิกเพราะลุงก็โฟกัสอยู่ที่นิกมันเนาะ
คือมันดีแล้วนะ แต่ทีเนี้ยพอมาบอสตันมันก็ส่งไปให้นิกมันดีอีกอ่ะ อืม มันหายกันไปนานเนาะแล้วมาเจอกัน มันก็เลยขอที่จะกอดเขาไงเห็นปะ โอ้โห ไม่ได้นะห้ามกอดเลยนะ คือ คือ คือจังหวะนั้นถ้ากอดจะเกิดอะไรขึ้น ตา ส ย มม ห่า ติว่านิ คื ก อ เลย ยอม ไม่ ไป ไม่ กอดจะเกิดอะไร เจก ขึ้น มองภาพตรงเนี้ย เอาจริงๆนะเนี่ยคือชีวิตหนึ่งชีวิตเลยนะ อืม แม่งคือความโหยคือมันไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นเลยนะกล้าคิด เพราะว่าสำหรับถ้าถามว่าบอสซันนะตัวนั้นมันคือความคิดถึงแต่มันคอนเซนต์ในการขอที่จะกอด ใช่ มันเปลี่ยนไป เพราะ ไง คือถึงบอก เอ ว่า อ ตัวละครเนี้ยมันเปลี่ยนไปมันโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อื จาก ม ในซีซั่นแรก อื ซี ม ซั่นแรกคือ ความต้องการล้วน เช็คแมชชีนดอกไปได้ ๆ เลย จริงจริงความต้องการล้วนๆเลยในซีซั่นแรกพอมา แล้วขอชมซีรีส์คนไม่อยากใช้ซีรีส์ดิชมผู้คนเขียนบทด้วย ที่เขาไม่ทิ้งตัวละครเลยอ่ะ เห็นปะตัว เอา บอก ลั ส บมาหม ตั ด น เลยเนาะ เอากลับมาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ หาบทสรุปให้ตัวละครตั้งแต่ซีซั่นแรกอ่ะ มาบทสรุปให้ในซีซั่นนี้ เพื่อให้ดูว่า อ๋อ อีสิ่งที่มันค้างคาระหว่างตัวละครนี้กับบอสตันในซีซั่นแรกที่เราบอกที่เราเห็นที่ร้านสเก็ตอ่ะ มันมาสรุปที่นี่แหละว่า อ๋อ เกิดอะไรขึ้น เราไม่ต้องไปจินตนาการเอง อะไรอย่างเงี้ย รอ จริง มานานนะกว่าจะได้ข้อสรุปเนี่ย อันนี้มันก็มันเป็นการเดินทางของชีวิตเนาะบอสตัน อืม มันก็แบบว่า อืม ใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันเจอคนที่มันทำให้แบบตัวมันอะรู้ว่าการสยบยอมนึกออกปะด้วยความจริงใจอะมัน อืม แล้วสลัดความทะยานอยากทุกอย่างออกไปอะเพราะว่ามันเผยให้เห็นท่าตั้งต้นนะว่าจริงๆแล้วอะคนเป็นมนุษย์อย่างมันอะแค่ต้องการความต้องการแบบพื้นฐานอะแค่การต้องการการยอมรับจากใครสักคนที่มันมีความรู้สึกด้วยอะ อืม มันงดงามนะ เอาจริงๆ แล้วซีน อืม ซีนนั้นมันคือแบบ โอ้โห ไอ้เหี้ย กูเสือกไปเจอแฟนเขา อืม ซึ่ง โอ้นั่นคือคำว่าเฮี้ยเนี่ยมันสะกดในหัวของตัวละครได้เยอะมากอะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครเฮี้ยเท่าอีบอสตันแล้วกับชีวิตของนิกกันนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังมาเจอในสภาวะนี้อีก แต่นี่คือแบบโหการนั่งนึกภาพออกไหมการนั่งฟูลแบ็กนะ เพราะว่าภาพในซีนเนี้ยเขาจะถ่ายให้เราเห็นแบบตรงโต๊ะพูลถูกไหมแล้วอีบอสตันนั่งบนโต๊ะ อืม แล้วอีนิกก็คือหันหน้าเท้าโต๊ะ เออ อืม อย่างเงี้ยการถ่ายผ่านหลังอ่ะโอ้โหมันถ่ายผ่านหลังนะบักภาพไกลๆอะถ่ายผ่านหลัง แล้วก็ค่อยมาช้อนภาพมุมเงยขึ้นไปแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย มันดูแบบว่าตัวละครตัวเนี้ยคือมันไม่ได้มีความต้องเรียกว่าอะไรอาจองค์สมกับความเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะเหมือนกับปกติที่มันเดินเห็นไหม อืม ปกติที่มันเป็นนักล่าอย่างแบบโอ้โหฉันคือหนึ่งในนักล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอมาเจอนิกแล้วแบบทุกอย่างมันเหี่ยวหมดเลย มันฝ่อหมดเลย มันเห็นจริงๆอ่ะว่าตลอดการเดินทางที่ผ่านมา คนที่ทำให้มันสยบยอมได้คือคนนี้ แพ้อยู่คนเดียวเนาะ เนาะโอ้โห แล้วมันแบบ แล้วมันยอมแบบ เห็นตอน คือเมื่อกี้ ตอน กูเพิ่ง ที่ จีบวินอะ เออ แต่พอเจอนิกปุ๊บโอ้โห ก่อนหน้านี้ แล้ว ที่ มัน เจอ ส กั ตั บ นนิ่งอ่ะ อา เนอะ อานะก่อนหน้านี้ที่เจอกับอาโนอ่ะ เออ ยังแบบโอ้โห เหยื่อไหลสูงอยู่เลยนะ ดูดบุหรี่ นึกออกมา ลอยหน้าลอยตา นึ อก อยู่ อก เลย มา อ่ะ คือแบบว่ากู โชว์เหนือ โชว์เหนือมากอ่ะ นี่คือเป็นความแบบพยองของชนชั้นอีลิตอ่ะท่าทางอ่ะนึกออกปะแบบอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเขี้ยว คื แต่ อ มันเจ ตั อ ว นี่เข้าไป ตัวบอสตันน่ะมันเหมือนพยายามที่จะหานิกคนที่สองอะ ถูก แล้วมันก็แต่ว่ามันเจอแบบออริจิไง เออ เอาจ นิก ริงๆ ตั้งแต่ โอ้โหไป ตัว ไม่ แล้ว เป็น เนาะ เลย ตั้ง อะ แต่ตั้งแต่ที่มันเริ่มเข้ามาแบบจะเข้าหาตัวในช่วงแรกๆอ่ะลุงก็คิดว่าเนี่ย มันพยายามหานิกคนที่สองอะมาชดเชยนิกที่มันเสียไปอ่ะ แต่จบแบบนี้ก็โอเคนะ เท่นะเท่ บอส ดี ตันนิกอย่างนี้ ใช่ ขอกอดไม่ให้กอด เพราะว่าฉันให้ทุกอย่างกับเธอไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนนั้นละ เออ นิกทำถูก โอ้โหบท นิก แบบ ทำถูกแหละนิกต้องเลือก เออ นิกต้องเลือกวินถูกแหละ มัน โอ้ อันเนี้ยมันฉายชัดมากอย่างที่พี่บอกประเด็นคือแบบมันแค่ต้องการการยอมรับจากคนนั้นแหละ อืม
เป็นพื้น ใช่ ฐานแล้วอะคราวเนี้ยคือมันไม่ได้นี่ก็คือแบบว่ามันสลัดทุกอย่างออกแล้วนะกูแค่ต้องการการยอมรับจากมึงแค่นั้นนะ แล้วตัวละครนี้ก็เหมือนกันนะพี่บอลเนาะต้องการเนาะการยอมรับจากถูใครกสักคนหนึ่งแต่ทีเนี้ยถูนางก็กไปเจอแล้วไง แล้วมันไม่มันเจอทั้งที่มันรู้นะว่ามันยังไม่ได้แน่นอนหรอกแต่มันพร้อมที่จะเรียนรู้ ถูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถูกมันแบบถูกเฮ้ยเท่ว่ะคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าเราถ้าแบบอินิกมันอารมณ์เหมือนประมาณว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับมึงกูคิดกับมึงแค่เพื่อนมันดูคลีเช่เนาะ อืมอืมนึกออกปะมันให้คำตอบตั้งแต่ที่แบบว่ามันขอไม่ตอบนะแบบคิดเอถึงกูบ้างอไหมอ่ะอันน่าใช่เท่แล้วเอนั้นหนึ่งอทั้งที่การไม่ตอบแบบเนี้ยมันเราทำให้เรารู้เนาะและอีตัวบอสว่าตันมันก็ว่าใช่รู้มันถึงกล้าที่จะถามที่จะร้องขออืมการกอดอืว่ามึงมก็ยังคิดถึงกูอยู่อะไรเงี้ยแต่พอดีความคิดถึงกูที่มึงคิดเนี่ยมันไม่มากเท่ากับคนที่มึงกำลังกำมืออยู่ใช่ใช่อันนี้แหละอันใช่นี้แหละมันเลยแบบคือเอาจถ้าริงๆอ่ะ EP EP เนี้ยมันเน้นย้ำกับความเจ็บซ้ำๆเนาะพี่บอลเนาะแบบใช่ เหมือนไอตัวละครไอคู่อู่บูมชื่ออะไรเอานะโรเอาตมกับรงๆนะลัฟฟี่ก็เหมืเอาตรอนกันงเออๆ EEP เนี้ยมันไม่ใช่แบบว่า The Show Must Go On นะมันต้องเป็นอืม แล้ว EP นี้มันต้องชื่อว่าโศกนาฏกรรมของความรักนะเอาตรงจริงจก็คือริงๆคือควรจะชื่อ ก็คือมัน EP ว่าขยี้ให้หนักๆอืมันผมไปชอบบทแต่ผมมันดันไปชอบบทพูดที่ดีนพูดกับแจ็คในห้องน้ำอ่ะที่แจ็คมันไม่ใช่ที่แจ็คพูดกับดีนในห้องน้ำที่แจ็คบอกว่าอย่างน้อยๆเริ่มกับคนใหม่อ่ะอืมอย่างน้อยๆมันก็ทำผิดกับกูแค่ครั้งแรกอ่าเอมันอเรื่องเนี้ยเอาจริงๆนะบทหลายบทหลายตัวละครนะมันจะเน้นย้ำถึงเรื่องการโดนกระทำซ้ำๆอ่ะถูซ้ำแล้วกทำให้เจ็บซ้ำอีกซ้ำๆอือ่ะมคู่เจ็บคู่โรมซ้ลัฟฟี่ำก็ซ้เหมือนกันำถูเออ กไม่อยากรอใครการเห็ซ้นำๆแล้วอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคนเป็นของตายไงเออมึงอะไรอย่างอืเงี้ยจริงมจริงจริงอันนี้จริงอ่ะเลิศเจ็กเจ็กล่ะที่เจกชเป็นเจ็กอะไรอบวะพี่ยังเรียกไม่ได้เฮ้ยเจกชอบฉากลาฟี่ลัฟฟี่ที่คุยตอนไหนที่คุยกับที่คุยกับแจ็คตอนที่ตัดคุยสินใจขในอโรงหนังที่ไงในโรงละในครในโรงที่ตัดสินใจว่าขอโรมคุยกับแจ็คก่อนที่จะสะบัดตูดกลับมาชอบอันนั้นคืออันนี้อย่างที่เราตอนเรารีแอคกันน่ะเราเห็นความก้าวกระโดดในการแสดงอ่าอย่างถึงที่สุด ซึ่ของงก่อนหน้าเนี้ยบูมเนาะเราไม่มันไม่ชัดเท่าเนี้ยอืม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 แต่อันเนี้ยวันเนี้ยโคตรชัดเลย ชอบบูมเล่นดีขึ้นมาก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 ชอทั้งบชอบชอบทั้งน้ำเสียงที่นางใช้เนาะเนาะแล้วก็สายตัวละครจัตางหวะแล้วก็ใดเกๆสเจอคือแบบร์ทั้งหมดบอดี้ไลน์มันแล้วไปบอดี้หมดเลยอ่ะมันอืมอืมชัดหมดเลยคือก่อนหน้านี้มันเหมือนกับโฟกัสที่เกิดขึ้นคือถ้าไดอะล็อกมันจะไปอยู่หน้าอย่างเดียวบอดี้ไม่ขยับ อืมหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเห็นแต่เฮดช็อตอะแต่พอวันเนี้ยเราเห็นมูฟเมนต์ของทั้งตัวมันไปหมดเลยแล้วเวลาพูดแล้วมันแบบว่ามันไม่มีจัดระเบียบร่างกายได้เป็นตามความรู้สึกอะมันไม่ได้กระโดดกระเดกอะอันเนี้ยแอบชอบอืมอืมอืมซีนตรงที่ไปนั่งคุยตรงเขาเรียกอะไรนะไม่ได้หนีไฟก็ดีอืมชื่อก็ดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีพี่ชอบนะอันนั้นก็ดีเอาตรงๆแล้วนะคือไอซีนนั้นอ่ะอันเนี้ยคือกำลังคิดอยู่จริงๆมี2 ซีนที่ชอบแต่ว่าไอซีนนี้ก็เป็น1 ซีนเหมือนกันคือพี่ชอบตรงที่แบบว่าคือเราเห็นซีนปุ๊บอะเราเห็นนะว่าหลังจากการคุยอันเนี้ยไฟอารมณ์มันจะดับอืมเพราะมันไปนั่งอยู่ตรงไอ้เนี้ยไอ้ไอ้ดับตรงเพลิงเหรอไอ้ตรงดับเพลิงอ่ะนึกออกเออปะคือเออคือมันเหมือนแบบมันมาเพื่อสงบพายุอารมณ์อืมอะไรแบบเนี้ยแล้วอ๋อแล้วพี่ว่า ผมมาเข้าใจว่าไปนั่งตรงนั้นเพราะว่าถ้านั่งฝั่งเนี้ยขาบูมกับอูมันติดบันได ให้เป็นบันไดไม่แต่ว่าไอตัวที่มันเป็นดับเพลิงไออุปกรณ์ดับเพลิงมันอยู่อีกฟากอีหนึ่งกข้างหนึ่งอืมข้างหนึ่งอืมอืมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วพี่อะชอบในความแบบไม่รู้แหละว่าเขาเลือกแล้วหรือยังแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเขาเลือกแล้วเพราะว่าประเด็นคือมันแบบมันเป็นช่วงที่แบบมามามาลดสภาวะความร้อนของความรู้สึกอะ อืมมาลดอุณหภูมิของความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วเจอกล่องสีแดงกับซีน EP นี้ที่มันแดงตลอดอ่ะแต่กล่อเนาะงเนี้ยมันเป็นกล่องที่ช่วยชีวิตสำหรับตอนที่เกิดอัคคีภัยเนกอะปะอือะไรแบมบเนี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันทั้งที่ใช้สีแดงเหมือนกันแต่ในขณะที่อันหนึ่งจะเป็นแดงแบบเผาผลาญเลยแต่อีกอันหนึ่งคือแดงเพื่อดับแดงอ่ะ
พี่ก็รู้สึกว่ามุมแบบเนี้ยกับอารมณ์ที่เขามาพูดมาคุยกันในพาร์ทนี้อ่ะพี่รู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบนี้ดีอะไรเงี้ยมันมันช่วยทั้งการดับอุณหภูมิในภายในสภาวะความรู้สึกของเราด้วยแล้วก็ช่วยชีวิตด้วย เพราะว่าคอืนคนหมนึ่งอ่ะที่ไปเจอเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บมันฟังแบบไอ้เหี้ยกูเอากูมาแทนใครสักคนอย่างเงี้ยเหรอวะน่ากลัวนะน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเรื่องราวแบบนี้อีกอะไรเงี้ยแล้วมันก็น่าจะไปสามารถแบบไปนั่งคุยตรงไหนก็ได้อะราวบันไดตรงไหนก็ได้อะแต่เขาไม่นั่งไงเขาเอามานั่งคุยตรงถังที่มันมีในพื้นที่ที่มันมีแบบอุปกรณ์ในการดับเพลิงอ่ะพี่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะคิดมาแล้วแหละแล้วพออืมมันคิดว่าเขาคิดมาแล้วแหละปุ๊บเนี่ยภาพในองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะมันก็เลยส่งกันทั้งหมดเลยบทวิธีจริงเล่นอุณหภูมิของเรื่องเทมโปไดนามิกของบทอะไรอย่างเงี้ยมันมาหมดเลยอ่ะอืแล้วซีนเนี้ยอมย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ในรีแอคแล้วเหมือนเขาจงใจจะใช้สีแดงแม้กระทั่งกางเกงในของอาโน อาโนอาโนนาโนว่าคือมันดูแบบว่ามันใช้แบบสีที่มันแบบกระชากความรู้สึกสูงสุดมาเลยอ่ะในแบบคือมันมีในในสีแดงอ่ะพี่ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ามันแทนทั้งมันแทนเรื่องไฟอืมันแทมนแบบไฟอย่างเงี้ยมันคือแทนไฟอ่ะมันได้ทั้งความอบอุ่นก็ได้แต่ร้อนจนเผาไหม้ก็ได้ถูกปะล่ะ อืมอารมใช่ณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นแบบความคุไม่ว่ากรุ่นเออนั่นมันคือ burning bright อ่ะมันคือได้อืทั้งหมดอ่ะมพี่รู้สึกแบบมันเท่ดีมันเท่ดีในตอนนั้นอะไรเงี้ยอืมอีกอ๋อแต่ซีนที่แบบเย็ดตัวนอนมันก็เลิศอยู่นะนอนทับพุงอะเหรอโอ้ไม่เอาไม่ได้ความแบบว่าไม่ได้ความละพันเซลนะไม่ได้ความแบบพูดถึงละพันเซลนะก็บอกโอ้โหแม่งแบบว่าคอมโพสคือพี่ชอบภาพที่มันอันเนี้ยมันเป็นละครซ้อนละครแต่ว่ามันซ้อนด้วยจิตรกรรมอีกแบบหนึ่งด้วยอ่ะคือพี่ชอืมอบในความเป็นแบบว่าการเรียงเสื้อผ้าแบบนั้นนะมันดูแอบสแตรกดูไกลๆมันคือแบบการระบายสีแบบแอบสแตรกอ่ะการลงสีการวาดภาพแบบแอบสแตรกอ่ะแล้วก็มีวัตถุสองอย่างที่มันแบบมันมี โอ้โหมันขาวแดงมันตัดกันมากนะกางเกงในอ่ะเอออะไรอืมอย่างเงี้ยอืมมันดูแล้วรู้สึกแบบโหแล้วการนอนมันไม่ได้นอนขนานมันนอนคาดมันนอนคาบทับกันอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าโหเฮ้ยเท่จังเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าจังหวะขององค์ประกอบศิลป์มันเท่ดีพี่ชอบอืมแล้วมันมีไอ้อัอ่ะนหนึ่งที่ถ่ายเข้าไปในกระจกอะนึกเนาะออกไหมที่แบบสอแล้วก็งคนอ๋อนั่งกันแล้วเป็นทอเอองอะไรอย่างเงี้ยออกไปอีกเหมือนเป็น picture frame อันหใช่ นึ่งอะที่แบบเอ้ยรูปมันสวยมากเลยอะแล้วมันสะท้อนไปหมดเนาะมันดูอืแล้วรู้สึกว่ามันมมีเขาเขารู้สึกเขารู้ว่าเขาวิธีการแบบเนี้ยมันสะท้อนมาให้เราเห็นว่าแบบว่าเอาเข้าจริงแล้วการตีความจากด้านเดียวอ่ะมันอาจจะไม่จริงเสมอไปมันอาจจะต้องดูหลากหลายมุมบ้างมาจากหลายมุมบ้างบางทีมันเป็นมุมสะท้อนหรือเปล่าและไอ้ที่ตัวละครที่มันกำลังสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนอะไรให้เราดูมันสะท้อนสภาวะความเป็นจริงของมนุษย์ สภาวะอารมณ์หรือสภาวะความสยบยอมให้กับชะตากรรมของตัวละครและไอ้ชะตากรรมของตัวละครมันเกิดขึ้นจริงไหมมันเกิดขึ้นจากการกระทำหรือว่ามันเป็นชะตากรรมที่ถูกแบบว่าลิขิตไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมันมีหลายแองเกิลมันมีหลายมุมมองมันมีหลายมุมกล้องอ่ะมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันไม่สามารถตีความได้จากมุมเดียวนะอะไรอย่างนี้อืมชอบในด้านเทคนิคนี่แหละเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนาะสแตนดาร์ดของการแสดงเรื่องเนี้ยมันไม่มีใครเพียงพล้ำไปกว่ากันมันทุกคนมันต่างเลิศพากันไปหมดเลยเสิร์ฟกันหมดอืมใช่ด้วยแต่ผมชอบไอ้เนาะนี่นะ ชอบโอมที่ชื่อวิน แรงมากหยุด เอาอย่างนี้สุดท้ายก่อนจะจากกัน ยังไม่ไงลำเอียงโศกนาฏกรรมที่เราพูดถึงกัน EP นี้เออสงสารใครสุด เออ สงสารตัวเอง ใช่ใช่ไหมสงสารตัวเอง นึกว่าจะสงสารวินแรไม่งมาวินโดดกเด่นขนาดนั้นเป็นฉันเป็นบอสตันฉันก็ถ่ายรูปอืมแต่เขามากับแฟนนะอ้นอืมไม่เป็นไรยอมดีนะแฟนชื่อนิกถ้าแฟนชื่อไบร์ทแล้วกูงงหนักกว่านี้อีก ปอนพี่ปอนแรงเกิน เขินประเด็น
เขาคนเขียนบทเขาลืมไง อ๋อ พี่ เหร บ อ อล เหรอลืม จะให้ ว่า แฟ ชื่อน นิก ชื่อ โอ วิ เคน จะ โอ ให้ เค แฟนนิกชื่อวินไม่ หยุ งั้ ด น ค่ะ ซีซั่นหนึ่ง ไปไกล เขา แล้ว ชื่อ นะ ใบ คะ ไปแล้ว โอเค โอเค ลุงสงสารตัวเอง พี่ปอล่ะ เจกล่ะไม่จริงนึกไม่ออกเล คุ ย ณเป็น หม ค ด น ปะ ขี้สงสัยเหมือนกันเนาะจุก ใช่สิ บางทีเอาส่วนตัวนะ พี่สงสารแจ็ค แจ็คเหรอ นี่แหละ บุคคลที่วางศักดิ์ศรีได้อย่างหลังสุด ทรมาน เนาะ สุด เนาะ มันทรมาน อื สุดจ ม ริงๆ มันรักดีนแล้ว มันรักดีน แต่ แล้ว เขา แต่ว่า ทำตัวเองตลอดเลย ใช่ เนาะ ไง มันก็เนี่ยคือน่าสงสารปะล่ะ คือทั้งที่ถ้ามันแค่หยุดและฟัง วางศักดิ์ศรีไว้ข้างๆอ่ะ แล้วก็แบบฟังความจริงใจที่มันเกิดขึ้นว่ามันคืออะไร ฟังเรื่องราวจริง ๆ อยากแบบเปิดใจอ่ะ มันไม่เจ็บอะพี่สงสารความแบบ อืม เรียกว่าอะไรอ่ะ ความมืดบอดอ่ะเอาตรงๆ สงสารความมืดบอดที่มันเกิดขึ้นจากศักดิ์ศรีอ่ะคือมันเป็นกลไกการป้องกันตัวเหมือนกันนะ ที่แบบว่าฉันจะไม่ยอมแบบเป็นอย่างนี้อีกแล้วเพราะฉันกลัวเจ็บ แต่มึงทำตัวเจ็บมากกว่าตอนที่โดนหลอก เข้าใจปะ อืม อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เพราะว่าเขาไม่ได้หลอกค่ะ คนที่หลอกว่าตัวเองเจ็บมาโดยตลอดคือนาง คือนางอาจจะแบบจริงๆแล้วคนที่นางน่าจะไม่ให้อภัยนางน่าจะเป็นคนที่ไม่กล้าให้อภัยตัวเองมากกว่า อืม นางก็เลยแบบไม่ยอมจะฟังเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยนางกลัวจะเจ็บอีกนางกลัวจะแบบย้อนไปเจอภาพเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวเหล่าเนี้ย น่าจะนางคงภาพเดิมมันฉายซ้ำมา มันเป็นกลไกการป้องกันตัวของเราอะเนาะ คือแบบมึงทำอย่างนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นกูจบอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเข้าจริงแล้วคือแบบ ฟังแจ็คฟัง คือแต่เอาจริงๆ คืออีก100 รอบมึงก็ให้อภัย100 รอบ ถู ค่ะ ก มันด้วยเขาเรียกอะไรด้วยช่วงวัยด้วยแหละพี่ปอน ไม่เราคือเอาเข้าจริงแล้วนะเอาตรงๆนะการกลับไปกินเหล้าขนาดนั้นน่ะ อันเนี้ยบอกเลยนะโอ้โหตายห่าละประชดขนาดเนี้ยเคยมีนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เคยมีแต่ว่าคนที่เจ็บคือนางตัวนางเอง ใช่ ก็ตัวเองอยู่ดีไงทำอะไรไปก็เข้าตัวหมดแหละ คือเอาอีกอย่างหนึ่งคือไอการประชดประชันน่ะ มันคือของจริงมากๆในชีวิตจริงเลยอะ นี่แหละเนี่ยที่พี่ถึงบอกไงโศกนาฏกรรมไม่ได้เกิดจากความเลวร้าย ใช่ โศกนาฏกรรม ทุก น่ะ คน 90%ค่ะ ทำตัวเองอะเนาะ โอ้ ไม่ฟัง ใช่ อืม แต่มันก็ ทำแล้ว เข้า คือ ใจ ได้ แหละ คะแนนสงสารไงลุง แต่ คะแน ก็ นส คือง เข้า สา ใจ ร แหละ ในสภาวะนั้นน่ะ หมายถึงว่าถ้ามันเป็นอยู่เขาเรียกอะไรนะตกอ ไม่ ยู่ อ ใน ยาก ส เชื่ ภา อ วะนั้นน่ะ แต่อยากมีความสุขไหมอยากมีความสุขบอกเลยว่าอยากเป็น ใช่ ความสุขฉันก็อยากทำให้เธอที่คนที่ฉันรักมีความสุขแต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเอาแล้ว มีเขาเรียกอะไรนะปิดหูปิดตาหมดทุกคน นี่แหละ ถู มืด ก บอดทั้งมีความรักและการถูกปฏิเสธความรัก ใช่ ความรักทำให้คนตาบอดก็ไม่เกินจริง ถูก นี่แหละฉันสงสารแจ็คอ่ะ อืม จุกกี้ล่ะ ฉันสงสารลัฟฟี่ โอ้โหเขาเจอผู้ชายธงเขียวอุ้มขนาดนั้นเธอไปสงสารเขาทุย แต่นางไม่เอาแล้วนะ เห็นปะล่ะ โอ้ ผู้ชาย ย สุดท้าย โอ้ ผู้ชาย ย ก็ โอ้ เล่น ยคำ ตัว ว่าไม่เอานั้นน่ะ โอ้โห คือโดนใส่ร้าย เก้ ป้ายสี อันเนี้ย เพื่อน คุณ ก็ นิ ไม่ครบ คุณนิวอ่ะเขาไม่ได้ตัดรู้ป่ะเขาไม่ตัดให้เราเห็นรู้ป่ะจริง ๆ แล้วว่าโลมอ่ะมันเดินเข้าฉากแล้วมันก็ ไล่ ไม่ ซ่าน คือ เนื้อปะ คือตั้งแต่มันเห็นว่าลาฟี่เดินลงมาจากบันไดข้างบนน่ะ หัวล้อไหล่ นั่ กัน น แห แล้ว ละ เนาะ ก็ยิ้ม อ่ะ แล้วเรียบ โถ ร้อย แล้วก็ ก็ แซ คื ง อ ว่า เปิด ปลา เพล ดุก ง ฟู เปิด นึก เพ อ ล อก ง ไหม 001ฟังแล้วอ่ะ โอ้ เออ ฉันไม่อยา ไม่ ก แต่ จะ นางก็แบบว่า โดนใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนก็ไม่เอา อ๋ออันนี้คื แล้ว อ ไหนจะ นี่คือวิธีการ นี่คือเอา พานพุ่มใช่ไหม อะไรคะ อ๋อ อันนี้คือการแบบว่าใช้แบบพานทุบเทียนใช่ไหมขอขมานางด้วยอาการแบบฉันสงสารเธอนะอย่างเงี้ยเหรอโถจุก สัน กี้ เธอไม่เป็นไรนะลัฟฟี่ฉันอยู่ข้างเธอเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โดน เห เล ร ย อย่า ไม่ นะ คิด คะ เสียง มี ใน คน หั พู ว ด ดัง คำนี้อยู่ มาก นะ เลย คะ แต่มีออก จริ เสี ง ยง จริงมีคนพูดคำนี้ด้วยนะเอาดีๆเอาไปฟังกัน เออ ว่าใครพูดเหรอ เนี่ยเห็นไหม นะคะ เขาถึงบอกว่าไม่ต้องดูแล้วคลิป มาเรื่อยๆเนี่ย ไม่ หลุด เรา มา อาจจะ เรื่ ตั อ ด ย ทิ้ง เราอาจจะ เออ ตัดทิ้งไม่ให้ดู ใช่ไม่ดู ๆโอ้ยร้อนแล้ว อ่ะ อ่ะ แล้วทุกคนล่ะ ยังไง อืม นะจ๊ะ อัลเจกยังไม่พูดเลย อ้าวเหรอ เจกสงสารใคร
สงสารเหรอสงสารบอสตัน เลิศ สันบอสตันเหรอ แต่อีบอสตันเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวผับใหม่เดี๋ยวมันก็เจอเผอิญ คือ ติด คือ มันก็ไปถ่ายรูป ไม่ อีก ใช่ คน หรอก แต่ว่าเผอิญถ่ายติด อีกที คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือโศกนาฏกรรมชีวิตตัวเอง จริง ที่มันจะไม่มีวันมีความสุข จริง ถ้ามันยังไม่หยุดอะเนาะ แล้วมัน ไม่ ก็จะเป็นไซเคิลนี้ตลอดไป มัน แม่งไปคือ แล้วมันจะแลนไม่ลง มันพ จริง ยายาม เอาจ หา ริง ๆ แล้วนะ ห มันสมมัน ว่า มันน่า เออ สงสารนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันไปเจอคนอย่างนิกไงในวันนี้อ่ะมันเลยดูน่าสงสารชิบหาย ใช่ เออ ไปเจอคนอย่างนิกในวันนั้น แล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งในวัน วัน นี้ นี้อ่ะ เออ มันเลยน่าส แล้ว ง มัน สา ก็จะ ร ลืมนิกไม่ลงเลยเนาะ ทุ ไป ก เจอใคร มัน ก็ เป็ จะ น นึกถึง ก็ แต่ นี่ นิ ไง กอย่าง นิ เดี ก ยวเลย นี่แหละ นะ เป็นคนที่ทำให้นางลืมไม่ลงไงเห็นปะเนี่ย อืม อืม พอเห็นไหมพอมานางเจอปุ๊บอะ มันทุกอย่าง เอา มัน จ กลับมา ริ ห ง มด ๆ เล นะ ย ลุงว่าในความรู้สึกนางเวลาถ้านางเจอนิกโดยที่ไม่รู้ว่านิกมีแฟนอะลุงว่านางจะขอกลั โห บไป เลย ค แห บ ละ นะ ใช่ อืม แต่เนี่ยคือดันว่ามาไปป้อแฟนเขาเลยมึง อะไรอย่าง ไม่ เงี้ย คือป้อแฟนยังไม่รู้สึกเท่านะถ้าสังเกตไหมล่ะว่าต่อให้ป้อแฟนนะยังมาเวอร์ชันนี้อยู่เลย แฟนไม่ใช่เป็นปัจจัยไม่เป็นแฟกเตอร์เลยจ้ะบอกเลยถ้าด้วยคาแรคเตอร์ของบอสตันแฟนก็แล้วไงอะโซวอตอะเอ ใช่ อ แต่หมายถึงว่าไงหมายถึงว่า แต่เนี้ยดันมาเจอว่าเป็นแฟนนิกเข้าไปไง ใช่ไงดังนั้นเนี่ยก็เลยถึงบอกว่าเอาจริงๆคือถ้ามองให้ยาวไปเลยทั้งสตอรี่อะคนที่น่าสงสารคือบอสตันนี่แหละเพราะมันไม่มีอะไรจะแลน มันไม่มีใครเลยนะ ใช่ แล้ว มัน มั คื น อ ต้ เป็ อน งใช้ชี มัน วิต เป็น อย่าง ตัว นี้ ละ ต ค ลอ ร ดไป เดียวที่ไม่มีใครอ่ะ แล้วมันต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ตลอดไป ไม่มีใครให้ยืมไหลอ่ะ เออไหลเธอ อืม ไม่มีจ้ะ ดี อ่ะ จังเลย แต่ ดี ลุง มา รั ก ก แล้ว โอมนะ แต่ลุงรักโอม แรงมา โอ้ ก ตัดค่ะ ทุกคนล่ะคะคิดยังไง อีชั่ กับ ว เรื่องนี้ ตัดแล้วตัดแบบนี้เลยทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ดูแล้วรู้สึกว่าเราอันนี้พี่รู้สึกอย่างนี้อย่างหนึ่งแล้วทุกคนรู้สึกไงเพิ่มเติมมาว่ากันมานะครับ คือพี่รู้สึกว่าการดูซีรีส์เรื่องเนี้ย มันไม่ถูกมันดูแล้วมันไม่รู้สึกว่าถูกสั่งสอนทั้งที่มันมีประเด็นหลากหลายประเด็นนะแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าสะท้อนภาพความเป็นจริงในสังคมและในประสบการณ์ของเราที่เคยเกิดขึ้น หรือ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์โดยตรงหรือประสบการณ์โดยอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่สำคัญที่สุดพี่รู้สึกว่ามันทำให้เห็นว่าแรงบันดาลใจของงานศิลปะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกแง่มุมของชีวิตเนาะแม้กระทั่งโศกนาฏกรรมที่เขาตีความแบบโรมิโอแอนด์โรมิโออะไรอย่างเงี้ยเนาะนึกออกปะ อืม วิธีการเล่าอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้ว ศิลปะมันสร้างเรื่องราวเหล่านี้เนาะสร้างเรื่องราวเหล่านี้จริงๆโอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่ดู Only Friends Dream On เนี่ยน่าจะตีความอะไรที่มันแบบนึกออกปะลึกๆอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยมาแชร์กันบ้างนะเราอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยกับคลิปสัมภาษณ์นะจ๊ะกับชาวแก๊ง Only Friends Dream On นะครับ จะออนประมาณเดือนธันวา ต้องออนก่อนไฟนอล EP เซเพราะว่าเรามีจุดประสงค์อยู่อย่างเงี้ยโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้พวกเรา4 คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีค ส รั วัส ส ดี วัสดี บ ครับ บ๊าย บา บาย ย